สวัสดีค่ะเจอกับไก่อีกแล้วนะคะกับช่องซาวาฟู้ดค่ะถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะคะที่พังจากการทำขนมปังมาแล้วหรือว่าอยากจะเริ่มทำขนมปังค่ะวันนี้ไก่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำขนมปังที่พังและปังของไก่นะคะมาดูกันว่าสิ่งที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะไก่จะมาแชร์5เทคนิคนะคะที่ต้องรู้เกี่ยวกับการทำขนมปังค่ะเรามารู้จักยีสต์กันก่อนนะคะยีสต์มี2ชนิดนะคะก็คือยีสต์จืดแล้วก็ยีสต์หวานค่ะยีสต์จืดเราจะใช้กับขนมปังจืดนะคะอย่างเช่นพวกขนมปังทางยุโรปนะคะพวกขนมปังฮอทดอกหรือว่าพวกขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ต่างๆส่วนยีสต์หวานเราจะใช้กับขนมปังหวานขนมปังพวกสอดไส้ต่างๆที่เป็นไส้หวานต่างๆนะคะทีนี้เราจะมาดูวิธีการเลือกยีสต์กันนะคะว่าเราจะเลือกยีสต์ยังไงนะคะวิธีการก็คือให้เราดูจากปริมาณน้ำตาลแล้วก็ปริมาณของแป้งนะคะถ้าเกิดมีปริมาณน้ำตาลอยู่ที่ 5% หรือน้อยกว่าน้ำหนักของแป้งนะคะก็ให้เราเลือกใช้เป็นยีสต์จืดค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดแป้ง100 กรัมนะคะแล้วมีน้ำตาลอยู่ 5% อย่างนี้ก็ให้เราเลือกใช้ยีสต์จืดค่ะส่วนยีสต์หวานนะคะก็ให้ดูที่ปริมาณน้ำตาลเหมือนกันนะคะก็คือถ้าเกิดว่ามีน้ำตาลอยู่ที่ 10% ของน้ำหนักแป้งนะคะก็ให้เราเลือกใช้เป็นยีสต์หวานค่ะยีสต์ก็ยังแยกออกมาเป็น3ลักษณะอีกนะคะอันที่1เนี่ยก็คือยีสต์สดจะเป็นก้อนคล้ายๆกับเนยค่ะตัวนี้ต้องทำการปลูกยีสต์ก่อนแล้วก็อายุจะสั้นเก็บรักษายากนะคะตัวที่2 Active Yeast ก็จะเป็นแบบเม็ดกลมๆเล็กๆนะคะเป็นยีสต์แบบแห้งก็จะเป็นยีสต์ตัวเดียวกันกับยีสต์สดนะคะแต่เขาจะทำออกมาในรูปแบบแห้งเพื่อให้เก็บรักษาง่ายค่ะและยีสต์ตัวนี้นะคะกับยีสต์สดเราจะต้องทำการปลูกยีสต์ก่อนนะคะโดยการนำไปใส่ในน้ำอุ่นนมอุ่นและน้ำตาลเพื่อปลุกให้ยีสต์ทำงานก่อนค่ะส่วนตัวที่3นะคะก็คือ instant yeast ค่ะลักษณะก็คล้ายๆกับตัวที่2นะคะแต่ว่าเขาจะใส่อาหารของยีสต์เข้ามาด้วยค่ะเพื่อทำให้ประสิทธิภาพของยีสต์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะโดยที่เราสามารถผสมไปกับแป้งได้เลยไม่ต้องทำการปลูกยีสต์ก่อนนะคะไปดูข้อที่2กันต่อค่ะให้เราปูฟยีสต์ก่อนค่ะหรือทดสอบยีสต์ก่อนนั่นเองนะคะเพื่อจะได้มั่นใจว่ายีสต์ของเราไม่ตายแล้วก็ไม่หมดอายุค่ะสำหรับไก่ก็จะปูฟยีสต์ตอนทำไปเลยค่ะโดยจะใช้สูตรที่ผสมยีสต์กับน้ำหรือนมและน้ำตาลก่อนแล้วพักทิ้งไว้นะคะจะไม่ใช้สูตรที่ผสมยีสต์กับแป้งเลยเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะคะอยากจะแน่ใจว่ายีสต์ไม่ตายเพราะถ้ายีสต์ตายแล้วเราจะทิ้งยีสต์แล้วก็ไปซื้อยีสต์ใหม่ค่ะจะได้ไม่เสียนะคะเพราะว่าถ้าเรานวดไปแล้วพอพักแล้วแป้งไม่ขึ้นแสดงว่ายีสต์ของเราตายเราก็จะเสียทั้งหมดเลยค่ะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยส่วนถ้าใครมั่นใจว่ายีสต์ใช้ได้ก็ทำได้เลยนะคะกับสูตรที่ผสมกับแป้งแต่ถ้าใครอยากทำสูตรที่ไก่ทำไก่ก็แนะนำให้ไปดูที่ตัวไอด้านบนได้เลยค่ะข้อที่3เกลือไม่ให้ใส่พร้อมยีสต์นะคะเวลาที่เราใส่เกลือเราจะต้องไม่ใส่พร้อมกับยีสต์ให้เขาสัมผัสโดยตรงกันค่ะอาจจะใส่ในขั้นตอนถัดไปก็คือผสมยีสต์ไปแล้วใส่แป้งผสมให้เข้ากันนะคะแล้วเราค่อยใส่เกลือในขั้นตอนสุดท้ายค่ะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สูตรที่ผสมกับแป้งนะคะก็ให้ใส่คนละด้านนะคะในอ่างผสมเพราะว่าเกลือเนี่ยจะไปลดประสิทธิภาพการทำงานของยีสต์นะคะข้อที่4นะคะควรใช้แป้งอะไรดีค่ะไก่แนะนำนะคะให้เพื่อนๆใช้ตามสูตรเลยค่ะถ้าสูตรบอกว่าให้ใช้แป้งขนมปังนะคะก็สามารถใช้แป้งขนมปังได้เลยหรือว่าถ้าเกิดสูตรบอกว่าให้ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะก็สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ได้เลยแต่ว่าความแตกต่างระหว่างแป้งอเนกประสงค์กับแป้งขนมปังเนี่ยตัวแป้งขนมปังเขาจะมีความชื้นในการดูดซับของเหลวได้ดีกว่านะคะทำให้ขนมปังเราเนี่ยสูงแล้วก็มีโครงสร้างที่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้แป้งอเนกประสงค์ถ้าเราโอเคก็เราก็ใช้ได้เลยค่ะข้อสุดท้ายนะคะอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิของวัตถุดิบแล้วก็ช่วงเวลาที่ทำถือว่าสำคัญมากนะคะเอาส่วนอุณหภูมิตอนที่เราทำก่อนนะคะบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆทำในช่วงเวลาที่อากาศร้อนหรือไม่ใช่ตอนเย็นหรือว่าไม่ได้เปิดแอร์นะคะเราก็จะใช้เวลาในการพักแป้งเร็วนะคะก็คือพักแป้งจนกว่าแป้งจะขึ้น2 เท่าค่ะแต่บางทีก็จะมีกลิ่นของยีสต์ออกมาแรงๆหน่อยและโครงสร้างของขนมปังไม่สวยเท่าไหร่นะคะให้เราแก้ด้วยการใส่นมเย็นไข่เย็นหรือว่าเนยเย็นลงไปค่ะจะทำให้กลิ่นยีสต์เนี่ยไม่แรงนะคะและโครงสร้างของขนมปังเราก็จะสวยนะคะ
แต่ถ้าใครทำในห้องแอร์หรือว่าอากาศเย็นนะคะก็ใช้เป็นนมเนยไข่เป็นอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะจริงๆแล้วเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะมันก็คือพื้นฐานของการทำขนมปังนะคะซึ่งมาจากประสบการณ์ความพังของไก่เองนะคะไก่ไม่ได้อิงมาจากวิชาการอะไรเลยนะคะไก่เชื่อว่าถ้าไก่ทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามไก่มาได้เลยนะคะเดี๋ยวไก่จะมาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ